ครับวันนี้พามาดูช้างที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเชียงรายกันนะครับตัวนี้เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นขี่จ้างเที่ยวบนดอยหรือว่าเที่ยวดูตามหมู่บ้านอันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่ครับสวัสดีครับนี่แล้วที่เป็นแม่น้ำกกนะครับนักท่องเที่ยวขึ้นขี่แล้วต้องหลีกทางให้ขาใหญ่ก่อนเดี๋ยวโดนเหยียบขอยาวๆนึงอันนั้นแหละที่มือน้ำสีอ่ะโอ้โหมันปล่อยอ่ะหยิบไปให้อีกตัวดิหยิบมาดิที่ไปดูข้างน้ำก่อนครับใครที่ต้องการจะขี่เรือก็มีนะครับเรือหางยาวสึกมีช้างหลายตัวเราเลือกโอ้ยถ้าเขาในเสื้อดูเนี่ยเอาไปต่อตัวใหญ่มากเดินเร็วมากไม่เร็วจัง เหมือนจะมาเหยียบไง เดี๋ยวแม่ไม่ไปแม่กลัวต้องมาจะนั่งอีกไหมนั่ง
จะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ข้าวหันหน้าไปแม่หน่อยพี่แรม แม่ขอรู้ป้าอยากลงทำกลัวครั้งนั้นหนูไม่ลงนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะเอารองเท้าให้ช้างกินเลยเหรอ ว้าโอ้สำหรับท่านที่จะมาแอลดูบรรยากาศดีๆ ทางเชียงรายก็เชิญมาแอลได้เลยนะครับ ขับรถมาก็บ่ไกลจากตัวเมืองสักตัวใดนะครับ ขี่มาแบบสบายๆหนทางก็ดีหมดแล้วครับ ที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับ เอ้ามาอีกแล้วเหรอ ครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ